วันๆของมามึนซ่าทีวีก็แบบนี้แหละล้อมวงเล่านิทานจุดจบคนริษยาในที่สุดช่องของเราก็ผ่านกฎเป็นพาร์ทเนอร์ YouTube ได้แล้วนะทุกคนเย้ผมว่านะแม่หุ่นก็ดีน่าจะทำช่องทำปลาทองหรือช่องดำช่องเหลืองช่องชมพูเป็นรายได้เสริมแบบคนอื่นเขานะครับฮิขอโทษครับช่วงร้อยซับแรกมันขึ้นยากมากเลยนะแม่เลยใช้ท่าไม้ตายชวนหลานๆกับคุณพ่อมากดติดตามไปแล้วนะสิอะไรที่ดูไม่ดีก็คงทำไม่ได้หรอกแล้วคอนเทนต์นี้วันนี้ที่แม่ให้พวกเราทำกันบ้านมาเริ่มกันเลยไหมล่ะคะจริงด้วยมาวันนี้เราจะมาเล่านิทานกันนะที่เกี่ยวกับจุดจบของคนขี้ฉานะทุกๆคนเริ่มจากโอนิโกะก็แล้วกันไปหาเรื่องไหนเอามาดูสิได้เลยลูกพี่เรื่องราววันนี้จะเป็นนิทานเก่าของญี่ปุ่นครับนั่นก็คือเรื่องของขวัญจากเทนงูครับนะแม่ลองอ่านดูสิครับเรื่องนี้มาฟังกันเลยนะคะทุกคนของขวัญจากเทนงูค่ำคืนหนึ่งในป่าใหญ่เงียบสงัดและมืดมิดโอนิโกะและกลุ่มเพื่อนปีศาจได้รวมตัวกันเพื่อฉลองกันอย่างสนุกสนานรอบกองไฟที่ลุกโชติช่วงทุกคนเต้นรำกันอย่างเมามันท่ามกลางบรรยากาศที่เฮฮาและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะแล้วมีเสียงฝีเท้าของมนุษย์ดังขึ้นจากทิศทางหนึ่งเหล่าปีศาจพลางหันไปมองตามเสียงนั้นเห็นชายชราคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยท่าทางงงงวยแต่ก็ดูท่าทางก็ใจดีเป็นมิตรเอามือกุมบางอย่างน่าจะสำคัญแถวคอหรือจะแก้มกันนะไม่แน่ใจเหมือนกันพวกปีศาจต่างหยุดมองไปที่ชายชราอย่างสงสัยปีศาจทั้งกลุ่มต่างปรึกษากันแล้วโอนิโกะบังคับให้ชายชรามาร่วมงานเลี้ยงปีศาจนี้และจะต้องมอบสิ่งสำคัญเป็นค่าธรรมเนียมสำหรับงานเลี้ยงนี้ด้วยเพราะจะต้องรวบรวมรางวัลให้ท่านเทนงูมอบให้ผู้ชนะในงานเลี้ยงวันสุดท้ายชายชราดูจนมากไม่น่ามีสมบัติใดๆโอนิโกะรู้สึกเวทนามนุษย์ลุงคนนี้มากจึงบ่นขึ้นมาว่าโอ้ยลุงพอมาเห็นกำก้อนเนื้อแถวคอข้างซ้ายมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมันคงสำคัญมากเลยสิงั้นเอามาเก็บไว้เป็นรางวัลกองกลางของงานเลี้ยงปีศาจก็แล้วกันจากนั้นเนื้องอกของชายชราถูกดูดหายเข้าไปในถุงสมบัติทันทีพวกปีศาจต่างส่งเสียงเฮอย่างดีใจเมื่อเห็นว่าชายชราดูสดใสขึ้นและสุดท้ายก็ยิ้มออกมาด้วยความยินดีและเริ่มเต้นโอนิโกะและเพื่อนๆต่างประหลาดใจและชื่นชมเขาที่กล้าเต้นรำไปกับปีศาจได้อย่างไร้ความหวาดกลัวท่วงท่าของเขานั้นช่างดูประหลาดแท้มันดูแย่มากไม่น่าจะชนะงานแข่งเต้นนี้ได้แน่ๆจากนั้นพวกปีศาจจึงพาชายชรากลับออกไปชายชราคนนั้นเมื่อไม่มีเนื้องอกรบกวนการดำเนินชีวิตอีกแล้วจึงได้นำเรื่องไปคุยอวดกับชายชราอีกคนที่มีเนื้องอกข้างขวาเสียดายที่ตนเต้นได้ไม่เก่งจึงไม่ได้รางวัลชายชราขี้อิจฉารู้สึกอิจฉามากๆเพราะตัวเองเต้นเก่งกว่านอกจากจะได้รับการรักษาเนื้องอกแล้วตนจะต้องได้รับรางวัลและร่ำรวยจนไม่ต้องทำงานอีกต่อไปแน่ชายชราขี้อิจฉาซึ่งพกความมั่นหน้ามั่นโหนกเต็มกระบุงจึงรีบเดินทางไปยังหุบเขาปีศาจในวันต่อมาทันทีวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานเลี้ยงเต้นรำปีศาจที่จะต้องตัดสินให้รางวัลแก่ผู้ชนะพอดีแล้วชายชราขี้อิจฉาผู้มีเนื้องอกข้างขวาก็เดินเข้าไปในงานอย่างมั่นใจพวกปีศาจต่างตั้งคำถามไว้ในใจว่าชายคนนี้จะเต้นดีกว่าชายชราคนแรกหรือไม่ลุงเป็นใครจะมาแข่งเต้นงั้นหรอมีสมบัติเป็นค่าธรรมเนียมหรือไม่ชายชราเสียยิ้มด้วยความมั่นใจข้าไม่มีสมบัติใดๆหรอกข้ามาเพื่อชนะเท่านั้นและรางวัลทั้งหมดต้องเป็นของข้า
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วท่านเทียนงูมาเป็นเจ้าภาพเพื่อตัดสินและกล่าวออกมาว่า เจ้านี่มันอหังการยิ่งนะลองแสดงให้ดูสักหน่อยสิความมั่นใจที่เจ้ามี ถ้าเจ้าทำได้ก็เอารางวัลทั้งหมดไปชายชราขี้ฉาตาลุกวาว แล้วเริ่มเต้นรอปีศาจอะไรวะเจ๋งว่ะตะแก่นี่ชนะแล้วจริงๆท่านเทนงูและพวกปีศาจปรึกษากันอีกครั้งและเห็นด้วยกับผม พวกเขาเลยตกลงที่จะให้รางวัลชนะเลิศกับชายชราคนนี้ข้ามีข่าวดีและข่าวร้ายจะบอกท่านปีศาจระดับสูงอย่างท่านคงไม่หลอกให้ข้าเต้นฟรีหรอกนะข้าขอฟังข่าวร้ายก่อนละกัน รางวัลส่วนใหญ่คืออาหารที่พวกปีศาจรวบรวมมาน่ะแต่ข้ากินระหว่างชมการแสดงไปหมดแล้วนะสิท่านทำอย่างนี้ได้อย่างไรข้าควรจะได้รางวัลสิแน่นอนข่าวดีก็คือเราเหลือก้อนเนื้อจากชายชราที่เต้นหวยๆเมื่อวันก่อนข้าขอมอบให้เจ้าเป็นรางวัลละกันไม่จากนั้นชายชราคนนั้นก็จากไปพร้อมก้อนเนื้อ2 ก้อนเขาดีใจมากร้องไห้ตลอดทางหลังจากนั้นไม่นานก็ได้ข่าวร้ายว่าชายชราตะแก่นักเต้นคนนี้ก็เสียชีวิตแล้วเขาน่าจะตายเพราะเนื้องอก2 ก้อนนั่นแหละเรื่องที่ฉันหามามันจะคล้ายๆของโอนิโกะนี่แหละแต่เป็นนิทานของชาวไอริสที่ชื่อว่าตำนานแห่งนอกกราฟตันน่าสนใจดีไม่ค่อยได้ยินเรื่องนี้เท่าไหร่นะเรามาเริ่มกันเลยเนาะตำนานแห่งนอกกราฟตันชายตัวเล็กผู้หนึ่งมีหนอกอยู่กลางหลังเขาชื่อลัสมอร์อยู่ในหมู่บ้านคับพาร์คเช้าวันหนึ่งเขาเดินไปตามคูน้ำและได้ยินเสียงเพลงหนึ่งเสียงเพราะมากเขาเดินไปตามเสียงเพลงและได้พบกับเหล่าแฟรี่ที่กำลังร้องเพลงโดยบังเอิญเนื้อเพลงคือดาลูนเดโมดาลูนเดโมร้องวนอยู่แบบนั้นลัสมอร์จึงแต่งเพลงนั้นด้วยการร้องท่อนลาลูนเดโมอยู่3 รอบจากนั้นก็ร้องต่อว่าออกัสดาดินทำให้พวกแฟรี่พอใจมากและได้เชิญลัสมอร์มาร่วมวงในฐานะศิลปินเอกแฟรี่ได้ประชุมกันและแฟรี่ตนหนึ่งเดินมาหาลัสมอร์แฟรี่ได้บอกแก่ลัสมอร์ว่าต่อจากนี้ท่านศิลปินผู้มีรูปร่างประหลาดพวกเราจะช่วยให้คุณจะไม่มีหนอกบนหลังนั่นอีกตอนนี้ลัสมอร์ได้ตื่นขึ้นกลางป่าที่นอกกราฟตันในชุดใหม่สบายตัวและสามารถขยับตัวได้เป็นปกติแล้วเขามีความสุขกับโลกใบนี้อย่างภาคภูมิใจเขากลับไปยังคับพาร์คหมู่บ้านเล็กๆของเขาที่ไม่มีใครจำลัสมอร์ได้ในเวลานี้ได้เลยเขาได้แนะนำตัวเองกับคนในหมู่บ้านอีกครั้งแล้วเรื่องราวของเขาก็กลายเป็นตำนานประจำถิ่นไปซะแล้วหลังจากนั้นในเช้าวันหนึ่งมีหญิงชราคนหนึ่งได้มาหาเขาเพื่อสอบถามทางไปยังหมู่บ้านคับพาร์คกับลัสมอร์คุณอยู่ที่คับพาร์คแล้วนะยายลัสมอร์กล่าวยายแก่เริ่มเล่าว่าลูกชายของยายมีหนอกอยู่บนหลังของเขาซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ไม่ช้าเขาคงต้องตายฉันต้องการรู้ข้อมูลทั้งหมดที่ทำให้พวกแฟรี่เอาหนอกออกไปจากหลังของคุณลัสมอร์ไม่ได้ห่วงหรือปิดบังข้อมูลแต่อย่างใดเขาจึงได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังหลังจากนั้นยายหญิงแก่คนนั้นจากไปอย่างมีความสุขและสบายใจเธอกลับไปทั้งบ้านของเธอที่วอเตอร์ฟอร์ดและเล่าข้อมูลทั้งหมดให้ลูกชายหลังค่อมขี้หงุดหงิดของเธอชื่อแจ็คแมนเดนฟังทั้งคู่รีบเดินทางไปยังนอกกราฟตันและเมื่อถึงที่หมายแจ็คแมนเดนจะต้องไปตัวคนเดียวเขาเดินไปตามคูน้ำไม่นานก็เริ่มได้ยินเสียงเพลงดาลูนเดโมดาลูนเดโมดาลูนเดโมออกัสดาดิน
เมื่อฟังไปได้ราว7 รอบเขาก็หมดความอดทนและไม่สนกาลเทศะอีกต่อไปตะโกนสวนเพลงด้วยความริษยาไปว่า Augusta คาจิน Augusta เฮนาข้าตอบเพลงได้เยี่ยมใช่ไหม ฮ่าฮ่าถ้าลัสมอร์ได้เสื้อ1 ตัวข้าต้องได้2 ตัวแล้วทีนี้ ทันใดนั้นตัวของแจ็คเมเดดโดนพัดดูดเข้าไปกลางวงแฟรี่โมโหมากอยากได้รางวัล2 เท่าอย่างนั้นหรอเจ้าคนริษยาเอาหนกไป2 ก้อนก็แล้วกันกลับบ้านของเจ้าไปซะ ทันใดนั้นได้นำหนอกของลัสมอร์มาแปะบนหลังของแจ็คเมเดนและส่งเขากลับมายังต้นคูน้ำในเวลานี้แจ็คผู้มี2 หนอกจะต้องแบกหลังที่หนักกว่าเดิมของเขายายแก่ไม่สามารถพูดอะไรได้เพราะกลัวนางฟ้าสาปให้มีหนอกเช่นเดียวกับแจ็คและแจ็คผู้โชคร้ายได้เสียชีวิตลงระหว่างทางเดินกลับวอเตอร์ฟอร์ดเพราะแบกหนอกบนหลังทั้ง2 ก้อนไม่ไหวยายแก่ได้แต่สาปแช่งผู้คนที่ฟังเพลงบทนี้โหเรื่องแรกเจอเนื้องอกที่แก้มไป2 ก้อนเรื่องนี้มีหนอกบนหลัง2 ลูกเลยเหรอ คนขี้ฉาในนิทานเนี่ย ตอนจบไม่รอดทั้งนั้นเลยเนอะ ผมอยากฟังเรื่องของลูกพี่แล้วงับ คือว่างี้นะน้ำเม่มีข่าวดีและข่าวร้ายจะมาบอกพวกเรา ฮะ อะไรอะขอฟังข่าวร้ายก่อนแล้วกันครับน้าน่ะยุ่งมากเลยหาเรื่องเล่าไม่ทันน่ะ แต่ข่าวดีก็คือน้าซื้อข้าวมันไก่พิเศษมาฝาก พวกเราคราวนี้ปนไก่ทอดให้ด้วยนะ โอ้โหสุดยอดเลยครับลูกพี่ เย้ ห้อง